ร้องเพลงโชว์เปิดตัวให้ตะวันฉายครับเจ็ดโจใจเต้นว่ะLet me get a punch. Let you feel the punch. Let me get a punch. When a hoop don't sleep, oh yeah yeah. When a hoop don't sleep, oh yeah yeah. When a hoop don't sleep, oh yeah yeah. เฮ้ยแม่หนูจะขึ้นชกเฮ้ยสตันมากจริงเปล่าแต่ก็น่าลองนะอะไรอย่างเงี้ยบ้าป่ะไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นประเด็นวันนี้เป็นเดย์วันก็จะครบ2 เดือนพอดีในวันต่อยแบบว่าไม่มีการโกงอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่ายังไม่รวมกับที่ทำงานเดี๋ยวต้องไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วใช่หรือเปล่าหนูว่าคิดมาตลอดเลยว่าแบบว่าแม่งหรือลองชักสักยกดีวะก็ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้พวกกับทุกคนแล้วเขาก็แบบคือมึงอยู่เฉยๆของมึงก็ดีอยู่แล้วจะไปต่อยมวยให้ตัวเองหน้าแหกทำไม I don't understand ดีใจมากไม่คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าซ้อมพร้อมที่จะซ้อมดีใจมากดีใจแบบพร้อมที่จะซ้อมสุดๆพร้อมที่จะซ้อมจนทุกคนอะแวะเวียนกันเข้ามาถามว่าแบบแล้วมึงไม่กลัวหรอแล้วถ้าเสร็จแล้วมึงมองว่าถ้ามันหักอะแล้วมึงจะทำงานต่อยังไงจนแบบพวกพี่ทักทวงขึ้นมามากขึ้นค่ะหนูก็เริ่มกังวลแล้วก่อนหน้านี้ความเกรงกลัวต่อความเจ็บปวดหนูมีน้อยกว่านี้เหมือนอันนี้มันเพิ่มขึ้นน่าจะเพราะความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เราน่าจะคิดหน้าคิดหลังเพิ่มขึ้นแหละมั้งคะหนูใจกล้ามากๆแหละมันไม่ใช่เรื่องของใจแล้วอะใช่เพราะว่าใจมันเต็มร้อยใจเกินล้านอยู่แล้วหยุดได้โปรเจกต์นี้มาแค่2 เดือนกว่าเองซึ่ง2 เดือนกว่าสำหรับนักกีฬาบางคนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พีคเหมือนกัน2 เดือนพอดีใช่แต่ในระหว่างนั้นอ่ะมันได้ประสิทธิภาพตามที่เราต้องการไหมบางทีมันก็ไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูกังวลอยู่เหมือนกันจริงถามว่าตอนนี้ชีวิตมีเรื่องเครียดไหมมีแต่มันเลยจุดที่ต้องทำร้ายตัวเองแล้วการทำร้ายร่างกายตัวเองแบบฟิสิกอลช่วยทำให้ลืมความเจ็บปวดแบบเมนทัลไปได้ในระยะหนึ่งละกันค่ะซึ่งมันไม่ใช่ทางแก้ที่ดีหลังจากพบจิตแพทย์แล้วคุณหมอบอกว่าให้อาบน้ำแทนก็อาบน้ำของคุณหมอไม่แย่นะคะ not bad แต่ว่าน่าจะต้องหาวิธีการอื่นที่เราจะจัดการความเครียดของตัวเองด้วยและก็เป็นกีฬาที่เราชอบอยู่แล้วก็เลยเลือกกีฬามวยจากวันแรกที่เราเริ่มทำเพลงมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ5 ปีจนกลายมาเป็นอัลบั้มซึ่งมีชื่อว่า Heavyweight ค่ะชื่ออัลบั้ม Heavyweight มันน่าจะเป็นเรื่องของการผ่านอะไรมาประมาณนึงฟังแค่ชื่ออะคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมิลลิมันอยู่ดีมันกลายเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเฮฟวี่หรอจริงๆไม่ใช่นะจริงๆ Heavyweight อะมันสื่อความหมายถึงว่ามิลลิต้องพยายามไปอีกสเต็ปหนึ่งเพื่อให้ได้เป็น Heavyweightอัลบั้มนี้น่าจะเป็นอะไรที่เขาได้ปลดปล่อยมุมที่เขาไม่เคยพูดให้คนอื่นได้ฟังเลยเราก็เปรียบเทียบตัวเองเนาะแบบเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งแข่งทั้งไปต่างประเทศทั้งทำเพลงทุกๆอย่างจนตอนนี้เรามาอยู่เวทที่หนักที่สุดแล้วทั้งในแง่ของความคิดชีวิตรวมถึงความเท่นี่คือเป็นวิธีการคิดแบบแรปเปอร์ดอกจันวิธีการคิดแบบแรปเปอร์เฟล็กซ์หนูไม่เคยเฟล็กเลยไม่เคยอวดเลยซึ่งมานั่งคิดแล้วก็ใจดีกับตัวเองขึ้นเอ้ยนายแม่งเจ๋งเหมือนกันนะเพื่อนนายน่ะควรโม้ในสิ่งที่นายทำได้แล้วเพราะมันไม่ใช่การโม้จริงๆแล้วนายแค่พูดความจริง พ่อ AKA
หนูจะตั้ง AKA เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า AKA คืออะไรว่าอ๋อฉายาเหมือนน้ำปากกา ป้าเนี่ยแหละเป็นคนพูดค่ะเขาจะเป็นคนมีแบบวาทศิลป์ปรัชญา สมมติว่ามีสิ่งอยู่3 สิ่ง มีน้ำมีภูเขามีแผ่นดิน ถ้าหนูให้เลือกอยากจะเป็นหนูเป็นอะไรเขาบอกเขาอยากเป็นภูเขาเพราะดูมันแข็งแรงไงมันใหญ่ แต่ถ้าถามพ่อจะเป็นน้ำ เพราะว่าน้ำอ่ะมันอยู่กับอะไรก็ได้ ถ้าเราทำตัวให้เหมือนน้ำเราสามารถอยู่ได้ทุกสถานการณ์เนี่ย นั่นคือความเท่ของการที่เป็นน้ำแล้วก็คิดไปเรื่อยว่ามินอะไรหน่วยของน้ำลายมิลลิไลลิมิลลิลิตรตัดลิตรออกเหลือมิลลิอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเอาก็ตกลงก็คือเอาบิลลิไปเลย ซึ่งก็กลายมาเป็นชื่อจนถึงปัจจุบัน ใช่ก็มีเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กัน ไอ้กล้องฟิล์มคือจะประมาณว่าสอนให้ลูกคิดเป็นตั้งแต่เด็ก เราก็ตั้งโจทย์มาแล้วก็ให้เขาคิดแล้วให้เขาตอบ แล้วเราก็ไม่บอกว่าเขาทำผิดหรือทำถูกแต่เราก็ย้อนกลับมาว่าถ้าเป็นเราจะคิดแบบนี้เราจะทำแบบนี้คิดแบบนี้ แต่ที่ลูกคิดก็โอเค ป้านี่ก็จะแอกทรงแบบว่าให้มันทำอะไรก็ตามใจแต่ก็เป็นห่วง นางก็ได้เลือดฉันเยอะนะประเภทแบบอยากจะลองทำอะไรนู่นนี่แบบเหมือนคนอยู่ไม่สุขเหมือนออกไฮเปอร์ฟังก์ชันอะ ส่วนแม่นี่ก็จะพูดแน่นอนอยู่แล้วฉันก็ห่วงลูกฉันไม่มีลูกฉันอยู่คนเดียวฉันตั้งใจให้มันเกิดนะคะ แต่อย่างอยากกินอะไรอยากได้อะไรเงี้ยเขาจะถามถ้าบอกอยากได้คือเราก็ไม่ได้สปอยว่าอ้าวก็มินนี่ก็ไปถามเนาะว่ามันราคาเท่าไหร่ พอไหมงบที่แม่ให้ ในแง่มุมเด็กนะที่หนูเคยขอพี่แบบว่าแม่หนูอยากเรียนนั้นป้าอยากเรียนนี้แล้วเขาแบบไม่ให้เรียนเขาไม่มีตังค์ให้ อันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโหทำไมไม่สนับสนุนเลยวะแต่พอมาโตมาแล้วมองย้อนกลับไปอ่ะเขาก็ปล่อยให้เราทำหมดเลยทุกอย่างที่จะอยากทำแบบไปทำเลยแต่ขออย่างเดียวคือการเรียนห้ามตกเหมือนเขาพาไปลองให้ทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เล็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบจะมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็คืออยู่ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย พอรู้ว่ามิลลิจะเข้ามาในวงการมวยอะรู้สึกเซอร์ไพรส์ โอ้ไอดอลของผมถือ3 เข็มขัดบ้าหรือเปล่า เฮ้ยน้องตัวเล็กอะเฮ้ยน้องไม่มีประสบการณ์ในเรื่องมวยเลยอะมันจะต้องเริ่มใหม่ทุกอย่างเลย ตั้งแต่การยืนตั้งแต่การแบบเบสิกทุกอย่างเลย อาจจะสายไปหรืออาจจะไม่สายไปสำหรับอายุน้อง เพราะว่าน้องก็มีงานที่ต้องทำเยอะ น้องจะมาโฟกัสอะไรกับมวยเยอะแยะ คนมันต่อยมวยมันชอบมวยมันลองเรียนมาสักพักหนึ่งอ่ะมันก็อยากลองดูสักตั้งเลย มากับผมวันแรกเนี่ยเตะต่อยไม่เป็นทรงเลย มั่ว ใจร้อนอย่างที่ซ้อมเมื่อกี้พอโดนก็อยากจะเอาคืน สุดท้ายแล้วการที่เราจับเป้าหรือเรียนกับครูเราไม่มีทางรู้เลยว่าระดับพลังเราแค่ไหน พอเห็นน้องมีความมุ่งมั่นเข้าแฟร์เทคก็คือมันเป็นอาชีพแล้วมันไม่มีเครื่องป้องกัน เรารู้สึกว่ายอมใจน้องถ้าน้องแบบว่าเข้ามาในเส้นทางนี้จริงๆ คือมันจะเจ็บไปได้มันจะเจ็บ พยายามซ้อมทุกวันพี่พยายามเป็นแบบว่าเช้าเย็นทุกวันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกวันละ จริงๆมันสอนได้เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่แล้ว ยังจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก เหลือเวลาอีก1 เดือน1 วีคเป็นทำงานไปแหละ 60-70% ปกติเราออกกำลังกายเพื่อดูแลรักษาหุ่นใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของการแข่งขันแล้วอ่ะมันจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้มข้นกว่า การที่เรามีความตั้งใจมากกว่า เราจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดก็คือเป็นผู้ชนะแหละ ช่วงเช้าเนี่ยพอเข้ายิมมาเนี่ยเราก็จะยืดก่อน พอเรายืดเสร็จมันก็จะให้น้องเนี่ยเดินแบบเดินบล็อกเดินแทงเข่าเนี่ยทวนเชิงน้องก่อนว่าแบบสอนลูกนี้ไปนะอย่างเช่นแบบมียับถีบหลอกยับอะไรเงี้ยแล้วก็
ลูกต่อยหมัดเตะขา น้องมีปัญหากับเข่าพี่คือเข่าเจ็บ มันน่าหงุดหงิดตรงเข่าอย่างเดียวพี่หน่วยรู้สึกว่า เรารู้ว่าเราเตะได้แรงกว่าเนี้ย โดนยำทำไง กระบอกขวาไม่แข็งแรงหมายถึงว่าเจ็บเข่าเลย เขาเจ็บเข่าจริง ๆ แบบเจ็บ จนหาสาเหตุไม่ได้ ใช่เขาก็เลยไปหานักกายภาพที่มีความเชี่ยวชาญก็ดูแลให้กับคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคน คืออาการบาดเจ็บของน้องอะครับ มันที่น่าเป็นห่วงเพราะว่า คือบางทีมูฟเมนต์มันเยอะแล้วมันทำให้กล้ามเนื้อน้องอะครับมันทำงานหนักเกินไป คือตรงนี้ขาขวายังเล็กกว่าขาซ้าย ใช่ป่ะ ใช้ซ้ายเยอะแล้วเข่าเจ็บ เหมือนมูฟเมนต์ของน้องครับพอเวลามันแบบจริงเยอะๆครับมันก็เลยทำให้น้องเกิดการแบบบิดเข่าได้ง่ายครับก็เลยอยากให้เพิ่มความแข็งแรงในช่วงนี้ด้วยครับ ถ้าก้าวเข้ามาสู่ในโลกพี่แล้วอะสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีคือวินัย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือใจ เพราะว่าถ้าใจไม่มีอะทำอะไรก็ไม่ได้ หน่วยไม่ใช่คนยอมคนอะเราไม่แน่ใจเรื่องการจะยอมแพ้ พ่อเชื่อว่าลูกรับแรงอะไรได้หมดทุกอย่าง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สิ่งที่เรารับปากว่าเราจะทำเราต้องทำให้ได้จริงๆ ก็ถ้ามึงไม่ทำเขาก็ทำมึง